ครับผมแม็กนะครับแม็กสลันนะครับในรับชุดใหม่ของนิวจิ๋วนะครับก็ได้มีโอกาสร่วมงานน้องๆนะครับในเพลงที่ชื่อว่าไม่รักไม่ต้องนะครับคือได้มีโอกาสมาแต่งเพลงนี้นะครับก็เขียนทำเนื้อร้องทำนองด้วยไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาทีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันกับคอนเซ็ปต์เพลงไม่รักไม่ต้องนะครับคือได้เรียนมาจากที่ว่าเวลาคนเราเลิกกันเนี่ยก็จะมีอยู่2ฝั่งฝั่งหนึ่งคือฝ่ายที่บอกเลิกกับอีกฝั่งนึงคือฝ่ายที่ถูกบอกเลิกใช่ไหมครับก็เรามักจะเห็นกันเป็นชีวิตจริงเลยว่าฝ่ายที่บอกเลิกเนี่ยบางครั้งเนี่ยด้วยความรู้สึกว่าตัวเองผิดรู้สึกว่าอยากจะเป็นคนดีที่หนึ่งในตอนท้ายเนี่ยก็จะพูดถามไถ่เราตลอดกับคนที่ถูกเลิกไปเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือยังหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ซึ่งจริงๆแล้วการกระทำแบบนั้นเนี่ยมันทำยิ่งทำให้คนที่ถูกทิ้งไปเนี่ยรู้สึกเจ็บมากกว่าเดิมครับเนื้อเพลงก็จะขยายความตรงนั้นว่าจริงๆแล้วมันไม่รักเนี่ยไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นดีกว่าห่างๆไปเลยจะดีกว่าการตีความของเพลงนี้นะคะจริงๆก็ไม่ได้ยากไม่ได้ไกลตัวไม่ได้เป็นอะไรที่ซับซ้อนคือพูดกันตรงๆเลยก็ไม่รักก็ไม่ต้องมาทำดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงใยฉันไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรโอ้โหคือแบบทุกคำพูดในเพลงนะคะมันก็คือคำพูดของคนจริงๆที่แบบอยากจะแสดงหรือจะพูดออกมามันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเข้าใจง่ายแล้วคนฟังก็จะเข้าใจง่ายเช่นกันค่ะไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉันนิวจิ๋วนะครับรู้จักตั้งแต่โอ้โหประมาณน่าจะเกือบ9ปี10ปีนะครับจริงๆน้องจิ๋วเป็นรุ่นน้องที่มหาวิทยาลัยพายัพจังหวัดเชียงใหม่นะครับเรียนคณะเดียวกันคือดุริยศิลป์นะฮะก็น้องจิ๋วเข้ามาแล้วก็ได้รู้จักกันเป็นพี่น้องรุ่นกันเนี้ยได้มีโอกาสร่วมงานกันกิจกรรมของมหาวิทยาลัยด้วยกันบ่อยๆครับเวลาบางทีทําเพลงของแบบประกวดอะไรเล็กๆน้อยๆในมหาวิทยาลัยเนี่ยน้องจิ๋วก็มาร้องไกด์ให้หรือบางทีก็มาร้องส่งประกวดด้วยกันเลยครับก็รู้จักกันมาน้องจิ๋วเป็นเด็กที่น่ารักมากสนิทสนมกันดีค่ะรุ่นพี่ของจิ๋วใช่ค่ะเป็นคนที่ขอเล่าเบื้องหลังนิดนึงเป็นคนที่เริ่มต้นพื้นฐานจากแบบไม่เป็นดนตรีเลยถูกต้องก็พอเขามาเรียนดุริยศิลป์คือด้วยความที่ใจรักมากค่ะพี่แม็กก็เล่นปิโนจนแบบสอบได้เกรดที่แบบสูงๆเลยค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่าโอ้พี่คนนี้เก่งก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้จิ๋วด้วยเล่นเป็นไหมปิโนเคยได้ค่ะเซอร์ไพรส์นะคะคือเราสองคนจริงๆไม่รู้เลยว่าเจ้าของที่เขียนเพลงนี้ให้เนี่ยเป็นใครแต่เรารู้สึกว่าเพลงนี้โดนอ่ะชอบจังเลยอะไรเงี้ยแล้วพี่ต้นก็เพิ่งมาบอกว่าอ้าวไม่รู้เหรอแม็กเป็นคนแต่งให้นะเนี่ยแบบโหกรี๊ดเลยก็ฝากนะฝากถึงน้องนิวน้องจิ๋วนะครับจริงๆต้องบอกว่ายินดีมากๆเลยที่ได้กลับมาร่วมงานด้วยกันอีกครั้งนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าติดตามผลงานน้องมาตลอดนะครับดีใจกับความสำเร็จของน้องสองคนนี้นะครับซึ่งสองคนนี้ก็สู้ฝ่าฟันมาทั้งงานแล้วก็ทุกวันนี้ก็เป็นนักร้องระดับคุณภาพของประเทศไทยเลยและการที่ได้มาร่วมงานในฐานะคนแต่งเพลงครับนักร้องที่มีความสามารถขนาดนี้ถือว่าเป็นความภูมิใจของพี่อ่านเลยยังไงก็ขอบคุณมากๆครับแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับสุดยอดมากค่ะแม็กเลิฟแล้วก็รักในเพลงนี้นะคะดีใจที่เพลงนี้ได้เป็นผลงานแรกในอัลบั้มที่3ของนิวจิ๋วด้วยนะคะขอบคุณพี่แม็กที่ให้ทั้งเนื้อร้องที่เจ๋งมากแล้วก็เมโลดี้ที่สวยงามที่เหมาะกับคำว่าไม่รักไม่ต้องด้วยค่ะใช่ค่ะเพลงของพี่แม็กนะคะเพราะทุกๆเพลงนะคะนิวจิ๋วจะรอร้องผลงานของพี่แม็กต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ